ตอนที่ผมกำลังจะหมดสัญญาจากค่ายใหญ่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อผมนั่งคิดกับตัวเองอะว่ามึงออกไปมึงเป็นศิลปินเดี่ยวจะได้หรองั้นกูสั่งมาแล้วปะครับผมไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้เพราะดูจากการแบบไปเปอร์ฟอร์มกันเป็นวงอะตอนเวลาเล่นคอนเสิร์ตอะ Who is the real you? Who is the real TJ? คือผมไม่เคยเชื่อว่าตัวเองจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้ทั้งอัลบั้มตกลงจะมีทั้งหมดกี่เพลงประมาณ10ใช่ครึ่งหลังน่าจะเป็นอะไรที่มันเดือดขึ้นมาละโอเคแต่คอนเทนต์ส่วนใหญ่ยังพูดถึงเรื่องความรักเป็นหลักอยู่ว่าหรือว่าหลักๆของอัลบั้มนี้มันจะครอบไปด้วยความรักทีเจหมดสัญญากับ RS ก็เลยเริ่มทำเพลง 4-5 เพลงแรกอะที่ปล่อยออกมาแบบก็รู้แล้วว่าแบบแม่งมันน่าจะสักเซสแหละก่อนเขาก่อนด้วยมันมีเพลงหนึ่งที่มันไปฟีดกับไทม์ไทยอ่ะแล้วยังทุกวันนี้ยังเอาเหมือนคิดอยู่เลยว่ามันจะมีประโยคนึงที่มันร้องว่าจะเหงาเมื่อไรจะกระสมละกันคือไม่เป็นประโยคในเพลงนั้นนะที่จำได้ว่ายังไม่เก๋ว่ะนั่นคือตอนแรกเลยที่เริ่มรู้ว่ามันเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็มาถ้าฟังเพลงจริงจังเลยก็คือเขาก่อนมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่กระแสเพลงมันของทีเจมันดังมากเขาก่อนไวร้ายอะไรอย่างเงี้ยที่มันค่อนข้างจะเปลี่ยนโลกดนตรียุคแถวๆนั้นเลยคำว่าไวร้ายมันก็ทำให้มันดูน่ารักได้โดยการพูดจาโดยดนตรีและโดยที่เนื้อร้องทั้งหมดทุกคนน่าจะ relate ได้มันไม่ได้เป็นเพลงที่ฟังยากมันเป็นเพลงที่radio friendly ด้วยซ้ำแล้วก็เว้ยมันฟังง่ายแล้วบางทีร้องตามได้ด้วยนั่นก็คือเป็นอันหนึ่งที่เพลงนี้น่าจะติดหูหลายคนได้สวัสดีครับบอสเพลงใหม่หรือว่าดีดหมดเลยไหมแต่ดื้อเขาค้นพบวิธีที่จะทำเพลงไทยเป็นฮิปฮอปได้อย่างเหมาะสมกับยุคสมัยสำหรับผมแล้วเนี่ยทีเจไม่ได้เป็นคนแรปที่มีรามหรือมีภาษาที่แหลมคมผมรู้สึกว่าเขาใช้ภาษาง่ายแต่ว่าจุดเด่นมันจะเป็นเรื่องแบบเรื่องเมโลดี้กับบีทของเขาอะที่มันทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ลองดีดก็ได้ดีดมันอาจจะได้ปะว่าดีดมันชัดกว่าคุณอยากลองใส่แอมมาจะเป็นไงนะเพลงมันแบบปกติของคนอื่นมันจะแบบคอร์ดเยอะหน่อยถ้าพูดในภาษาชาวบ้านก็คือคอร์ดเยอะหน่อยแล้วมันจะเปลี่ยนเยอะหน่อยแต่ของเต๋าเหมือนแบบทำให้เสร็จบล็อกหนึ่งแล้วค่อยแบบก๊อปแปะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งการก๊อปแปะตรงนั้นมันก็มีอิเลเมนต์ที่แบบต่างกันไปอยู่นะแต่ก็แบบมันก็มาจากเบสิกจริงๆมาจากอะไรที่ง่ายอะไรเงี้ยคือผมว่าทีเจมีบทบาทไม่มากก็น้อยในการที่จะบอกว่านี่คืออาวุธของพวกเราว่ะเราใช้สิ่งนี้ในการสื่อสารมันอาจจะไม่ใช่แค่ทีเจคนเดียวมันมีหลายคนช่วยกันแต่ในมุมของแมสมีเดียผมว่าทีเจมีผลสูงมากGet high, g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 et high แป๊บโอเคจะดีถ้าเธออยู่กับฉันจะกับไปทีเราไปทีละประโยคก็ได้โอเคอยู่กับฉันนะฉันว่าเราควรอยู่ด้วยกัน
การที่เขาได้พี่ SD มาช่วยฟีเจอริงนั่นก็เป็นอีกกลยุทธ์อันนี้นี่คือเหมือนกันเป็นการยืนยันตัวตนเลยคือการยอมรับจากตัวจริงพอตัวจริงมาอยู่ในเพลงเขาอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เขาดูแบบเฮ้ยนี่แหละได้รับการการันตีมาว่าเนี่ยไม่ธรรมดาด้วยความที่ทีเจแม่งเป็นคนเก่งแล้ววันที่บรีฟเพลงอ่ะแม่งก็แบบมันเหมือนมันแบบมันง่ายอ่ะมันคลิกเพราะว่ามันคือมันรู้จักกันอยู่แล้วตอนนั้นเริ่มสนิทในระดับหนึ่งแล้วเริ่มรู้จักเนี่ยแล้วก็เราแค่บอกว่าเฮ้ยทีเจมองเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยลองเขียนออกมาลองบอกไอเดียเขียนแบบรู้สึกยังไงกับเราอะไรเงี้ยพี่เป็นคนแบบเจ้าชู้แต่แบบก็เจ้าชู้ในระดับที่แบบมีแฟนแล้วแต่ก็ชอบหยอกคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเราเป็นคนขี้หยอดอะไรเงี้ยมันก็เลยเขียนเพลงนี้ออกมาแล้วก็อัดเร็วมากชั่วโมงเดียวแชมป์กับพี่เต๋าเนี่ยตกลงทำเพลงกันแล้วเหมือนพี่เต๋าถามแชมป์ว่ามึงอยากได้แนวไหนแชมป์ก็เลยบอกว่าอยากได้แนวกามิกาเซ่พี่อย่างเงี้ยใช่แล้วผลที่ออกมาได้มันคือเพลงผีแชมป์รู้สึกด้วยองค์ประกอบที่เวลาแชมป์เจอเขาอะมันจะชิลมันดูไม่จริงจังอะครับแต่มันมีความจริงจังอยู่ในนั้นแต่มันไม่จริงจังนึกออกปะแชมป์ก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแม่งแบบไอ้ที่มันชิลอะอยากฟังพี่เต๋าในเวแบบเคโอติกครับกีตาร์ฟอร์ขอแก้ตรงนี้ดีกว่าขอแก้ตรงนี้อะไรอันนั้นอันนี้เหรอใช่อันนี้ใช่ไหมใช่กลยุทธ์หนึ่งที่ทำให้เต่าสำเร็จได้หนึ่งคือเขาเป็นคนขยันสองคือเขาเป็นคนหมกมุ่นในเรื่องนี้ตลอดเวลาเขาเป็นคนหมกมุ่นในเรื่องเขาไม่เสียเวลาเขาเป็นคนหมกมุ่นแบบศึกษาหาความรู้กับเรื่องการทำเพลงตลอดเวลาไม่เคยสงสัยในตัวมันอ่ะมันเก่งมากอ่ะไม่ว่าจะเป็นมุมมองคือบางคนแม่งเก่งแค่มุมมองเว้ยเขียนออกมาได้ทำไม่ได้ไอ้นี่แม่งมุมมองเขียนได้เมโลดี้ได้ดนตรีได้ทำได้ใช้ tools ต่างๆเก่งคอมพิวเตอร์มันคือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะมึงคือแม่งใส่น้ำก็แดกได้เลยอ่ะตอนอายุ15เนี่ยผมเริ่มทำห้องอัดที่บ้านนะฮะจำได้ตอนนั้นทำเป็นมินิอัลบั้มเป็น EP 5 เพลงทำไว้แล้วก็ปล่อยในแบบอินเทอร์เน็ตอะฮะจนมีวันหนึ่งมีแมวมองจาก RS มาเห็นแล้วก็เขาโทรมาบอกว่าเขาอยากทำวงฮิปฮอปอยากได้เราไปออดิชั่นอะไรเงี้ยเราชอบอยู่แล้วมีโอกาสเราก็เลยแบบโอเคงั้นลองไปออดิชั่นดูไม่เสียหายเลย Are you ready? 3, 2, 1 Brought to you by KZ baby คือเซนส์ของการทำเพลงป๊อปทำเพลงให้แคชชี่ของเขาเนี่ยแม่นยำแหลมคมมากนะครับซึ่งมันแปลว่าอันเนี้ยประสบการณ์จากการเป็นวงแบบทีป๊อปมาก่อนหรือแม้กระทั่งประสบการณ์ที่แบบทำเพลงแล้วต้องฟีเจอริ่งกับนักร้องลูกทุ่งอย่างเงี้ยผมว่าใส่อะไรสักอย่างด้วยผมว่ามันแปลว่าเขาเรียนรู้ที่จะดีไซน์ท่อนที่จะทำให้แขกรับเชิญมีความโดดเด่นขึ้นมาได้ซึ่งเรื่องแบบนี้ผมว่าประสบการณ์มันทำให้เขาเก่งพร้อมจะไปมันกันหรือยังคะมีโชว์เกิร์ลป่ะไป 3, 2, 1สิทธิผู้ชายสมัยเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าผู้จะเปิดจะปิดนะเซ็ตผู้หญิงเขารู้ทำเพลงมันหลายเพลงนะครับแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ภูมิใจมากเพราะมันเป็นเพลงของ3 to 1นะครับอยากรู้มุมมองทีเจที่คิดไม่ออกคือคิดไม่ออกอะไรว่าจะพูดเรื่องอะไรเลยอยากรู้ทีเจแม่งอยู่จุดไหนวะจุดไม่มีตรงนี้เหมือนกันหรือว่าแม่งแค่มีหัวแล้วเพราะบางทีทีเจแม่งตอนคุยทำงานกันไม่มีหัวนะมีตรงนี้แหละแต่แค่มันตอบไม่ได้แล้วนั่นเองแต่ว่าทำรู้สึกว่าทีเจคือแบบว่าแม่งมีคอนเซ็ปต์ตลอดมันจะมีคอนเซ็ปต์ตลอดแต่แค่อาจจะแบบเฮ้ยคิดกูแต่งเวิร์ดไม่ได้
ส่วนใหญ่ปัญหาของทีเจคือไม่ใช่ฮุกมันจะแบบเวิร์ดไม่ออกพีฮุกไม่ออกแต่ฮุกเขาส่วนใหญ่เขาจะมีอยู่แล้วนะถ้าได้คุยกันมีเรื่องอะไรที่อยากจะเล่าแต่ยังไม่ได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยตอนเนี้ยก็คือแบงค์ผมใช้เวลาแบบ5 เดือนกับเพลงเนี้ยกับไอ้ครึ่งอัลบั้มอ่ะผมรู้สึกมันนานเกินไปมากแบบคือมันติดแค่ตรงเดียวก็คือไม่รู้ว่าจะเล่าประเด็นอะไรวันนี้เฉยๆเริ่มพร้อมกันแต่ทำไมระยะเวลาลืมไม่เท่ากันอันนี้ทีเดวันเคยเขียนแหละอ๋อใช่ชื่อเพลงนะเราชอบเพลงนี้มากเลยเวลาเรามีเท่ากันเวลาเรามีเท่ากันกันได้ก่อนรู้จักวง3 2 1ส่งเสียงหน่อยนะมันล้นไม่ซ่อนสมิธเราเอาแบบแค่อยากได้มีครั้งแรกที่เจอดีเจคือกลัวมากคือดีเจเขาจะนิ่งๆเด็กอายุ15แต่บุคลิกจะนิ่งแล้วไม่เหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปนึกออกปะแล้วก็ไหนร้องสิเขาก็แรปมาเลยเราก็เฮ้ยฟังแรปครั้งแรกตกใจเพราะว่ายุคนั้นเราคนไทยเนาะเราไม่เคยเห็นเด็กไทยที่แรปได้แบบฝรั่งนี้มาก่อนเลยก็เลยคิดโปรเจกต์ S321 เนี่ยเริ่มต้นมาจากทีเจมันหมกมุ่นจนกระทั่งแบบว่าแอบไปคอนโดพี่แอบไปขโมยกุญแจมาจากไหนไม่รู้พี่จะซ่อนกุญแจไว้ซัมติงมันไปเห็นเรื่องอะไรมันแอบเข้าไปในบ้านที่ในคอนโดนะเราไปเปิดคอมพิวเตอร์พี่แล้วไปดูหน้าทำเพลงหน้าโปรเจกต์แบบเนี้ยเฮ้ยว่าพี่เอทำเพลงยังไงก็เริ่มเห็นแววก็เริ่มเขียนเนื้อเพิ่มเริ่มมีเห็นแววเราก็เริ่มแบบแล้วพอทีมเพลงประชุมมีพวกพี่ชนมีโฟทุกคนพี่ดอทอะไรอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟพี่ตอบพี่อาร์ตพี่แอมเราก็มาประชุมทุกวันนี้ทุกคนก็ทำงานอยู่กับทีเจนั่นแหละต้องต่อ2 เครื่องไงเพราะว่าพี่มันตอนนั้นทีเจยังไม่ได้ออกซิงเกิลนึกว่าก่อนทีเจออกซิงเกิลเนี่ยก็คือมาคุกคลีอยู่มาคุกคลีอยากทำเพลงกับพวกเราก็เลยทีเจลองไปทำเพลงให้ไหวสิอะไรเงี้ยพี่เอฟูบอกว่าทีเจจะมาช่วยแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพลงยอมให้จับนะที่ทุกคนฟังกันก็ทีเจก็ช่วยแต่งค่ะทีเจก็จะช่วยตลอดเลยจริงๆแล้วก็ฝากไว้อีกวันรู้สึกเหมือนทีเจก็เข้ามาช่วยด้วยนะคะซึ่งเป็นอีกเพลงหนึ่งที่หลายคนรู้จักเหมือนกันแต่เพลงฉันเป็นแฟนเธอแล้วคือทีเจแต่งทำเพลงเลยเพลงแรกที่ร่วมงานกันจริงๆน่าจะเป็นเพลงนั่นอกก็คือแบบเพลงนั่นอกมันจะเป็นเหมือนแบบร่วมกันทำทั้งทีมอะไรเงี้ยก็คือเพลงนั้นก็ช่วยอัดกีตาร์ช่วยแบบหาไอเดียกันก็คือเหมือน brainstorm เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่อะไรเงี้ยพอผ่านช่วงนั่นอกมาก็คือทีเจจะเริ่มทำแบบมาทำเบื้องหลังเต็มตัวแล้วจริงๆแล้วทีเจน่าจะแบบมีความเป็นคนเบื้องหลังมาตั้งแต่แรกเพราะว่าเหมือนแบบมีความเป็นศิลปินแบบแต่งเพลงเองมาตั้งแต่แรกแล้วไงก็เลยแบบมันน่าจะง่ายแล้วแบบพี่เอฟูเป็นคนแบบให้โอกาสคนอยู่แล้วอยากเรียนรู้ก็คือแบบไปคลุกอยู่ที่บ้านพี่เอกันไปอยู่สตูดิโอแล้วเวลาพี่ทำเพลงทีเจจะมานั่งอยู่ที่บ้านนะพี่จะไม่ค่อยมีเซนส์บ๊อบหรอกพี่ก็โม่ๆซั่วๆของพี่พอพี่ทำอยู่ทีเจก็นั่งพี่ก็พอไม่แน่ใจถามไหมได้ไหมทีเจบอกได้พี่ก็โอเคได้ไหมไม่พี่ก็ต้องทำใหม่อย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือความสำเร็จของเพลงกามิกาเซ่หลายเพลงก็คือทีเจมานั่งบอกว่าได้ไม่ได้ดีใช่ไหมพอร้องแล้วมันก็ make sense ใช่ไหมดีภาษาอังกฤษลองแบบ มันจะไม่แรป เปล่าให้มันแบบได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยให้มันแบบพี่เจมีสิ่งที่ทุกคนไม่มีณตอนนั้นคือทีมเพลงของเราที่กล่าวมาเนี่ยคือพวกเราก็เป็นคนป๊อปคนร็อกแต่พี่เจมันมีความป๊อปและฮิปฮอปตอนนั้นความเป็นฮิปฮอปมันมาใช่ไหมเราก็ได้ทีเจนี่แหละที่จะมาแบบร้องไกด์ให้เคโอติกที่เป็นฮิปฮอปใครก็ตามที่จะแรป
จะได้ทีเจมาร้องไกด์ให้ ก็คือรู้แค่ว่าทีเจก็คือคนที่เหมือนร้องไกด์ ใช่ใช่ เก่า ใช่เคยได้ยินเสียงอ่ะแต่ว่าไม่ตอนแรกไม่รู้ด้วยว่าใครร้อง นี่เพิ่งมารู้ตอนเหมือนตอนหลังจากนั้นสักพักแล้วด้วยซ้ำว่าแบบเฮียกลับไปนั่งฟังอ่ะเฮียนี่มันเสียงทีเจนี่หว่า ก็ไม่ต้องรับรู้ทำร้ายฉันร้ายแรงจะร้าย อันนี้คือครูสอนเพื่อตั้งใจเลยว่ามันเป็น ไม่มันเป็นเหมือนแบบ แต่มันก็อาจจะดีกว่าจริงๆ เป็น vocal director ที่เรารู้กันอยู่แล้ว รู้แล้วประหยัด เที่ยวเดินถ้ามันเย็นนะเดิน ตอนที่ทำไอ้แน่นอกดังทุกคนออกทั้งทีมงานทุกคนออกมาโม้กันสนุกสนานโอ้ย100 ล้านวิวโอ้ยทุกคนโม้สิ่งที่ทีเจเป็นคือเงียบจนทุกคนในทีมถามว่าทีเจเป็นอะไรวะนั่งเฉยๆเงียบๆเราเริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนนั้นว่าทีเจเป็นบ้าแล้ววะ ทุกคนสนุกสนานแฮปปี้ปาร์ตี้เนี่ยนั่งศาลานั่งคนเดียวเงียบๆเหมือนมีความทุกข์เราก็ไม่เข้าใจไม่เคยรู้มาก่อนเรื่องพวกนี้ว่าทีเจเป็นแต่มันมีสัญญาณตั้งแต่ตอนนั้นว่ามันกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบๆขนาดประสบความสำเร็จอย่างนี้มันไม่เห็นแสดงอาการแปลกเราต้องถึงมาคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจ เราไม่รู้จักโรคซึมเศร้าด้วยซ้ำในตอนนั้นมันยังใหม่มากก็เพิ่งมารู้ตอนหลังกับพร้อมทุกคนนี่แหละใช่ครับผมเป็นคนขี้เหงาครับผมแล้วสุดท้ายก็ถ่ายทอดออกมาเวลาเหงาทำยังไงนอกจากแต่งเพลงส่วนมากก็จะแต่งเพลงถ้าลองไปฟังเพลงผมตั้งแต่เป็นศิลปินหรือว่าตอนแต่งให้3-2-1อะไรเงี้ยมันจะเป็นเพลงที่แบบคนขี้เหงาแต่งอ่ะคือแบบเป็นคนแบบขี้น้อยใจอย่างเพลงเขาก่อนหรืออะไรเงี้ยก็จะเป็นดูเป็นคนขี้เหงาขี้น้อยใจแต่งจริงคือยอมรับตัวเองเป็นคนขี้น้อยใจใช่ผมไม่ชอบความรู้สึกเหงาอ่ะผมเป็นคนขี้เหงาแล้วก็อยากจะมีเพื่อนเยอะๆเป็นคนปาร์ตี้อ่ะไม่ชอบปาร์ตี้ผมเหมือนขาดความอบอุ่นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยคือแบบกูไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหมกูพอกลับจากโรงเรียนกูก็ทำเพลงเพลงแฮปปี้กว่าไอ้ที่ลงไฮไฟว์นะอันนั้นก็คือมอบันดาวมอประมาณม2 ม 3กูไม่ชอบไปเรียนเพราะกูไม่มีเพื่อนแค่นั้นแหละไม่มีในมีนิ่งคือเราไปทำความเข้าใจกับเขาแล้วไม่เก็ตหรือว่าไม่อยากไปทำความเข้าใจด้วยนึกออกไหมทำไมกูรู้สึกว่ามันไม่เก็ตอ่ะเพื่อนไม่เก็ตหรือเราไม่เก็ตทั้ง2 อย่างมาคุยกับคนละภาษาเอางี้มันเกิดเพราะอะไรในการที่คิดว่ามันเป็น personality พี่ใช่ personality ส่วนใหญ่ที่กูแบบดูเป็นคนแบบไม่สนใจอะไรเงี้ยแล้วจริงๆพี่ไม่สนใจนะเพื่อนกูเป็นคนปกติหมายถึงว่าแต่เขาดูว่ากูแบบไม่สนใจไม่อะไรอย่างเงี้ยคือการแอคไลฟ์ของกูไม่เข้าหาคนช่วงนั้นอ่ะกูเป็นโรคซึมเศร้าด้วยแล้วก็ไม่เข้าหาคนแล้วโฟกัสเรื่องอะไรหรือว่าอะไรไม่เกี่ยวเรื่องงานเป็นเรื่องปกติคือกูรู้สึกทำงานแล้วกูแฮปปี้กูก็โฟกัสงานไม่ได้โฟกัสเรื่องเรียนเพราะกูรู้สึกว่ามันแบบกูแฮปปี้1 ปีก่อนที่จะหมดสัญญาเช่นสมมติกูเซ็นไป6 ปีปีที่5ก็จะมาถามว่าจะต่อสัญญาไหมถ้าเราบอกไม่ต่อปุ๊บ1 ปีที่เหลือก็คือจะเงียบหายไปเลย You want to release an album? Yes, sure. Is that the plan? Why is that? Because if I have my own solo album, I would like to do like a real 15 songs in it, the real me, everything I wanted to say, like 5 years that I kept. I want to write it down and put it on an album.รู้สึกว่าอัลบั้มเนี่ยทีเจมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นที่แตกต่างมากๆคือทีเจให้คนอื่นมามีส่วนร่วมในเพลงมากขึ้นเต๋าก็พูดให้ฟังว่ากูจะทำอัลบั้มพอคุยกันไปคุยกันมาก็บอกได้ดิช่วยได้หมดอ่ะอยากให้ทำอะไรก็ทำได้หมดทำไมปิดอัลบั้มเราลงแผ่นเลยงูเหงาจังเลยวะจริงๆต้องไม่มีกูแหละจริงๆแล้วทำไมวะกูต้องนอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแหละมันไม่ได้ปิด official ปิด official มันจะเป็นต้องมีแบบแชมเปญเราพาทุกคนมาฟังแล้วเราก็จะปรบมือฉลองพี่เจเป็นคนที่ฟังเพลงเยอะแล้วก็ฟังเพลงที่เป็นเมนสตรีมเยอะเพราะฉะนั้นมันจะมีไอเดียเยอะมากเลยกับเพลงหนึ่งมันต้องการเพลงที่
นิ่มๆนะจริงๆแล้วมันคือมันชอบกามิกาเซ่มันชอบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วไงแล้วมันชอบเพลงที่นิ่มๆแต่ข้างนอกแม่งกรอบมีเพลงนึงเป็นเปียโนเพราะๆเลยนะกูจะใส่ออโต้จูนร้องมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อไม่แสดงออกให้รู้ว่ากูอ่อนแอวิธีการเล่นของนักดนตรีมีผลต่อวิธีความคิดแล้วก็วิธีความคิดมีผลต่อการเล่นเรารู้สึกว่าเพลงที่มันทำคือนิสัยมันเลยวันนี้กูอยาก aggressive แม่งก็ทำ aggressive เลยวันนี้กูอยากเศร้ามันก็ทำเศร้าเลยเรากำลังจะเตรียมเซอร์ไพรส์ฮะโดยการที่เดินไปเข้ามาปุ๊บอุ้ยแฮปปี้เบิร์ธเดย์เอาโดนไม้ฟาดหัวจัดจุดเลยเหรอไม่ซ้อมมึงซ้อมทำไมเปล่าหลอกไปการ์ดอ๋อเหรอใช่จะ2ไม่ขีดเป็นที่หยุดเป็นเนี่ยโอ้ทีเจมันก็เป็นแบบเด็กคนหนึ่งอะในหมดอันเดอร์รอยสักเหมือนเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่จริงๆแล้วเขามีความน่าทนุถนอมมีความใสอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหลายคนไม่ได้มองจุดนั้นอะแล้วไปมองแค่ภาพข้างนอกอะก็เลยอาจจะรู้สึกว่าสนิทกับทีเจยาก I can't believe you babe การเล่าเรื่องของอารมณ์โรคซึมเศร้าที่เคยเจอมาตั้งแต่เริ่มต้นผ่านวันตายจนมันดีขึ้นจนไอเพลงนี้มันจะเป็นเพลงสรุปว่าเราผ่านมาแล้ว มันมีสำนวนเนี้ยที่แบบ don't judge a book by its cover เราไม่ควรตัดสินใครจากภายนอกทีเนี้ยทีเจแม่งเป็นหนึ่งในตัวอย่างของสำนวนนี้ได้ดีมากๆเลยเพราะว่าเราไม่สามารถตัดสินรอยสักมันได้จริงๆแล้วเขาเป็นคนใจดีแต่เพียงแต่เขาดูปกปิดความใจดีนั้นด้วยความไม่แสดงออกคือถ้าไม่สนิทกันเขาจะไม่ยุ่งด้วยเลยนะทีเจคงจะรู้สึกคอมฟอร์ตเวลาอยู่เจอกับเราอยู่กับเราเลยซึ่งเราให้ความคอมฟอร์ตตรงนั้นกับทีเจด้วยไงหมายถึงว่าเป็นเซฟโซนให้ทีเจในบางเรื่องหรือในหลายๆเรื่องเนี่ยจะลงแม่งก็ลงเป็นคู่เยี่ยโคตรโฟล์โอเคแต่ขอแอมยาวขึ้นอีกนิดลืมไปอย่างนะพี่ถ้าเต้นแย่เหมือนกันนะซึ่งจะเป็นเส้นติดได้ครับเนี่ยพูดไปเรื่อยเรื่องแค่นี้หมดของหมดแล้วใช่ปะขอบคุณมากนะครับนี่ก็บ้านพี่ผมอยากจะรู้ว่าถ้าเกิดพี่ก๊อฟมองตัวตนจริงๆของพี่เต่าอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟคิดว่าถ้าเกิดเปรียบเป็นเหมือนภาพสักภาพหนึ่งมันคือภาพอะไรกันภาพหนึ่งของเชี่ยยากสัตว์ abstract แบบภาพเหมือนแบบมันสาดสีหลายๆสีรวมกันอะ abstract fashion นะเพราะเขาก็เป็นคนที่ abstract คนหนึ่งคาดเดาไม่ได้น่าจะต้องเป็นแบบฟิลแบบฆาตกรโรคจิตอะไรอย่างงี้มั้งใช่เป็นฆาตกรที่แบบมีความน่ารักอะแต่มีความโรคจิตอะผมเห็นตึกลับฟ้านะผมเห็นภาพแบบว่าเกาะฮ่องกงอะที่แบบเวลาผมสมมติว่ายืนอยู่บนเขาสักเขาแล้วถ่ายรูปจากเขาจากจะเป็นแบบไฟระยิบระยับเมืองโตเกียวกรุงโตเกียวแฟชั่นเยอะๆดูอะไรเงี้ยแต่เราจะรู้สึกว่าเมืองเงามันเหมือนแบบศิลปะกราฟฟิตี้ที่แบบอยู่ริมถนนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันถ่ายทอดเรื่องราวเวลาเรานั่งรถผ่านไปแล้วเราเห็นโดยเฉพาะในกรุงเทพเราก็จะเห็นภาพบนผนังข้างถนนเต็มไปหมดแต่ผมว่าภาพของทีเจมันเป็นภาพบนผนังข้างถนนที่ทำให้เราต้องแบบหันกลับมาดูอะไม่รู้ทำไมนะมันขึ้นมาเป็นแบบนี้คือเหมือนแบบเป็นทะเล
ที่เห็นภูเขา2 ก้อนแต่แบบ reflective เห็นข้างล่างแบบเห็นเงาของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเป็นกลางคืนมีดาวอาจจะเป็นเพราะว่ารู้สึกว่าเวลานึกถึงเขาแล้วมันมีทั้งความแบบมีทั้งความสงบลมแบบแล้วนิ่งมีความนิ่งด้วย แต่ว่ามันก็มีแบบความแบบสวยของมันทีเจเปรียบเหมือนภาพโมนาลิซาที่เห็นหน้าเห็นทุกอย่างเห็นครบแล้วแต่ไม่รู้ความรู้สึกเราเคยดูภาพโมนาลิซาแล้วเราไม่รู้ว่าแม่งผู้หญิงคนนี้แม่งรู้สึกอะไรอยู่รู้สึกมีความสุขหรือว่าแม่งเศร้าหรืออะไรเงี้ยทีเจแม่งเป็นคนอย่างนั้น พี่นึกถึงภาพแวนโก๊ะไม่รู้ทำไม จริงๆทีเจอะในมุมของเรานะแม่งไม่ใช่งานอาร์ตด้วยซ้ำแม่งคือแวนโก๊ะอะงานทุกชิ้นของแวนโก๊ะอะวันที่เขาสร้างมันขึ้นมาแม่งไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเว้ยคนไม่เคยเข้าใจแวนโก๊ะคนไม่เคยพยายามเข้าใจเขาแต่ในวันที่แวนโก๊ะแบบจากไปแล้วอะล่วงเลยมาอีกเป็น10 ปีอะแม่งเป็นงานศิลปะที่แม่งตีมูลค่าไม่ได้อะแม่งเหมือนกันเพลงก็เหมือนภาพวาดอ่ะมันคืองานอาร์ตอ่ะถูกไหมมันมีทั้งชอบและไม่ชอบฉะนั้นเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องมองในมุมอื่นลึกลงไปกว่านั้นคุณถึงจะเห็นว่าความเป็นดีเจเป็นยังไงเราคิดว่าอัลบั้มนี้มันคงจะอิ่มเอมไปด้วยความเป็นดีเจแบบเต็มๆซึ่งใครที่ชอบใครที่รักดีเจอ่ะแล้วเสพงานเนี้ยจะยิ่งอินมากขึ้นไปส่วนใครที่ไม่ได้ติดตามดีเจและลองมาฟังดีเจในอัลบั้มเนี้ยอาจจะชอบดีเจเลยก็ได้หรืออาจจะเห็นในอีกมุมมองนึงว่าจริงๆแล้วดีเจเขาเป็นยังไง